วันนี้จะเริ่มต้นในข่าวดีดีกว่าครับน้องงามครับข่าวดีของ เอก BTS ชน นะคะเพราะว่าก็ได้เงินแล้วค่ะเงินจำนวน 23,000 ล้านบาทจากกรุงเทพมหานครค่ะประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วในราชกิจจานุเบกษานะคะหลังจากที่ย้อนกลับไปสภากรุงเทพมหานครเขามีการประชุมกันนะคะวันที่ 17 มกราคมแล้วคุณชัดชาติผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยได้มีการเสนอยติวันนั้นเนี่ยขอความเห็นชอบในโครงการรับมอบงานทรัพย์สินระบบเดินรถและเครื่องกลหรือว่าระบบอานัตสัญญาณค่ะโครงการสายสีเขียวส่วนต่อขยายที่ 2 ช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคตช่วงแบริ่งเคหะสมุทรปราการนะคะกรอบวงเงินที่คุณชัดชาตินำเสนอไปที่ต้องไปชำระให้กับ BTSC 23,488 ล้านบาทค่ะล่าสุดเองในราชกิจจานุเบกษานะคะในข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องของงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ 2567 ค่ะให้ตั้งเป็นรายจ่ายพิเศษค่ะจำนวน 23,488 ล้านบาทตามรายละเอียดเอกสารงบประมาณที่ได้แยกจำแนกนะคะไม่ว่าจะเป็นงบประมาณรายจ่ายของหน่วยรับงบประมาณจากสำนักการจราจรและขนส่งค่ะงบประมาณภารกิจประจำพื้นฐานนะคะผลผลิตระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพนะคะตอนนี้เองระหว่าง BTSC ระหว่างกรุงเทพมหานครนะคะต้องไปหารือกันค่ะรองศาสตราจารย์วิษณุทรัพย์สมพลค่ะรองผู้ว่าการกรุงเทพมหานครเองระบุนะคะว่าเงินจำนวน 23,000 ล้านบาทนะคะหรือว่าจะจ่ายก้อนเต็มอาจจะแบ่งชำระก็ได้นะคะในเรื่องของการชำระเนี่ยจะไปพูดคุยกันค่ะทางกรุงเทพธนาคมเสนอมาให้ทางกรุงเทพมหานครบอกว่าให้ชำระให้เอกชนทั้งก้อนเลยแต่จะจ่ายวันไหนอย่างไรเดี๋ยวรอการพิจารณานะคะเชื่อว่าทุกอย่างจะแล้วเสร็จเดือนเมษายนนี้อย่างแน่นอนค่ะและก็จะต้องดำเนินการให้ครบถ้วนด้วยค่ะนะครับอันนี้ก็นะครับเป็นข่าวดีสำหรับเอกชนนะแล้วก็นะครับเอกชนรายอื่นๆนะที่เจอปัญหาเดียวกับ BTS อันนี้ก็คือสำเร็จในยุคผู้ว่าชาติชาตินะโอ้โหแต่ว่ามันก็รื้อรังยาวนานเหมือนกันนานมากนานจัดนะครับแต่ว่าเอาล่ะนะครับอย่างน้อยที่สุดก็ยังดีนะครับก็ได้เขาเรียกอะไรได้เงินคืนได้เงินคืนมาแล้วนะครับทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของรถไฟฟ้าแล้วอันนี้ก็คือต้องใช้พลังงานนะครับในเรื่องของน้ำมันนะครับก็เช่นกันเมื่อวานนี้เห็นว่ารองนายกรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงพลังงานก็คือคุณสิริพันธ์สาลีรัฐวิภาคท่านเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดตั้งระบบสำรองน้ำมันแล้วก็ก๊าซเพื่อความมั่นคงทางยุทธศาสตร์แล้วก็ระบบรักษาระดับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซนะครับครั้งที่7/2567นะก็ที่ห้องประชุม301ตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาลนะครับเห็นบอกว่ามีการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอะไรต่อมิไรด้วยใช่ไหมครับก็มีผู้บริหารกรุงเทพกระทรวงนะคะพลังงานรวมการดำเนินการออกแบบตรวจทางการจัดตั้งระบบสำรองน้ำมันค่ะและก๊าซเพื่อความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ในครั้งนี้ด้วยนะคะนอกจากนี้1 เดือนที่ผ่านมาที่มีการประชุมกันนะคะได้ศึกษาการอุดหนุนราคาน้ำมันของประเทศเพื่อนบ้านค่ะดูที่มาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์ด้วยการสำรองน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อความมั่นคงทางการทหารและประชาชนในประเทศไทยด้วยนะคะการปันส่วนน้ำมันในกรณีถ้ามันเกิดการขาดแคลนขึ้นรวมถึงหารือแนวทางการบริหารจัดการน้ำมันดิบที่ผลิตในประเทศค่ะเพื่อให้นำมาใช้ประโยชน์ในประเทศให้ได้มากที่สุดนะคะส่วนราคาน้ำมันตอนนี้หลายๆคนบอกว่าราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะปัจจัยที่ต้องไปดูคือสถานการณ์ราคาน้ำมันตลาดโลกนะคะณตอนนี้แนวโน้มเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นค่ะความต้องการใช้พลังงานก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าความต้องการใช้พลังงานทั่วโลกเพิ่มขึ้นนะคะส่งผลต่อราคาขายปลีกน้ำมันในประเทศไทยสูงขึ้นด้วยค่ะคุณพีรพันธ์ก็ต้องไปดูในเรื่องของการจัดตั้งระบบสำรองน้ำมันและก๊าซด้วยนะคะให้ประชาชนได้มั่นใจว่าจะเป็นการจัดตั้งระบบสำรองน้ำมันและก๊าซที่เป็นธรรมกับประชาชนอย่างแน่นอนค่ะเมื่อวานนี้ก็เบ็ดเสร็จแล้วมีการตั้งคณะกรรมการนะครับที่มีผู้ทรงคุณวุฒิในแต่ละด้านรวมทั้งผู้บริหารกระทรวงพลังงานนะครับไปออกแบบหน่อยสินะครับแนวทางการจัดตั้งระบบสำรองน้ำมันและก๊าซเพื่อความมั่นคงทางยุทธศาสตร์เนี่ยจะต้องทำยังไงกันแบบไหนทีนี้หลายคนก็บอกว่าพอพูดถึงเรื่องของนะครับพลังงานสำรองหรือว่าน้ำมันสำรองก็จะนึกถึงแหละนะครับก็จะมีคำถามว่าตกลงตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าอึกอักอะไรขึ้นมาเนี่ยประเทศไทยเนี่ย
มีน้ำมันสำรองเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนยังไง ใช่ อันนี้ก็เป็นเรื่องนะครับตั้งแต่สมัยวันนี้วันที่13ใช่ไหมวันนี้วันที่13มีนาคมแต่ปรากฏว่าเมื่อ11มีนาคมนะครับปี2565ก็คือเมื่อ2 ปีกับ2 วันที่ผ่านมาเนี่ยคุณสุรพงษ์คุณสุรพงษ์นะครับคุณสุพัฒนพงษ์ประธานโทษคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวเนี่ยในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งรองนายกและรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยนะครับท่านก็ได้มีการประชุมประเมินสถานการณ์ภาพรวมของเศรษฐกิจแล้วก็แหล่งเงินที่จะมารับมือกับปัญหาน้ำมันแพงโดยประเด็นสำคัญที่นะครับณเวลานั้นเนี่ยก็คือ11มีนาคม2565เนี่ยคุณสุพัฒนพงษ์ท่านก็บอกว่าจะต้องคำนึงถึงเสถียรภาพความมั่นคงด้านพลังงานเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้พลังงานอย่างเพียงพอเช่นการสำรองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็คงจะต้องเพิ่มจาก60 วันเป็น70 วันอันนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าประเทศไทยจะมีน้ำมันใช้เพียงพอนะก็อันนี้ก็เริ่มมานะครับ60 วันเป็น70 วันณเวลานี้สรุปแล้วก็คือว่าเรานะครับมีพลังงานสำรองอยู่ประมาณสักนะครับ70 วันทีนี้ไปดูกันผมไปรื้อข้อมูลของนะครับกรมธุรกิจพลังงานนะครับไปดูว่าปริมาณสำรองปิโตรเลียมย้อนหลัง10 ปีนะครับเป็นยังไงบ้างไปดู CG เป็น กัน กราฟแสดงปริมาณสำรองปิโตรเลียมเลยนะคะอันนี้ก็คือว่าจะมีอยู่3 ส่วนนะมีขอขยายเลยได้ไหมครับมีปริมาณสำรองน้ำมันดิบที่น่าจะพบใน P3 คือสีฟ้าค่ะน้ำมันดิบแล้วก็ปริมาณสำรองนะครับเดี๋ยวก่อนนะน้ำมันดิบที่คาดว่าจะพบใน P2 คือสีชมพูเนี่ยค่ะแล้วสีส้มก็คือพิสูจน์ไปแล้วนะคะคือ P1 นะคะนะครับเบสเสร็จแล้วก็คือว่าผมเอาตัวสีฟ้าให้ดูนะบอกว่าปี2556เนี่ยปริมาณสำรองน้ำมันดิบที่น่าจะพบเนี่ยนะครับที่คาดว่าจะพบเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก257 ล้านบาร์เรลแต่ว่าพอมาดูตัวเลขปี65ก็คือเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาอันนี้อัปทูเดตสุดแล้วนะครับเมื่อเช้านี้ผมโทรไปผมว่ามีข้อมูลที่อัปเดตกว่านี้ไหมครับเขาก็บอกว่าถ้าคุณเห็นบนเว็บไซต์มีอยู่แค่ไหนก็อัปเดตแค่นั้นแหละครับ ที่เหลือยังไม่ได้ขึ้นนะครับเราก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรก็ดูปี2565ปรากฏว่าจาก257 ล้านบาร์เรลในปี2556เนี่ยเหลืออยู่เพียงแค่76 ล้านบาร์เรลในปี2565ก็คือเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรปริมาณสำรองปิโตรเลียม10 ปีย้อนหลังไปดูหน้าถัดไปครับนะครับก๊าซธรรมชาติเหลวน้ำมันดิบนะคะที่เราเองได้ทำข้อมูลมาให้ดูค่ะนะครับอันนี้ก็บอกว่าเป็นปริมาณสำรองนะครับที่พิสูจน์ทราบแล้วเนี่ยมีก๊าซธรรมชาติมีก๊าซธรรมชาติเหลวมีน้ำมันดิบนะครับอย่างที่บอกนี่แหละนะก็เป็นเขาเรียกอะไรนะครับเป็นปริมาณสำรองปิโตรเลียมของไทยรวมทั้งพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซียนะสิ้นปี2565อย่างที่บอกกันว่าน้ำมันดิบเนี่ยอยู่ที่76.70 ล้านบาร์เรลนะครับอันนี้ก็เป็นปริมาณสำรองที่พิสูจน์แล้วแต่ว่าคาดการว่านะครับน่าจะพบเนี่ย 94.11 แต่ว่าปริมาณสำรองที่น่าจะพบเนี่ยก็อยู่ที่ 38.86 อันนี้ก็เอาน้ำมันดิบล้วนๆเลยนะครับดูหน้าถัดไปครับเป็นไงบ้างหน้าถัดไปนี้ก็มีการรวบรวมนะออนชอนี่ก็คือบนบกนะครับแล้วก็ในพื้นที่นะครับส่วนกลางนะครับรวมทั้ง CNP CHK อันนี้นะครับเป็นปริมาณสำรองนะครับปิโตรเลียมที่พิสูจน์แล้วของประเทศไทยเนี่ยเป็นของภาคเอกชนเขาภาคเอกชนก็มีอยู่หลายบริษัทนะครับอันนี้ก็เลยนำกลับมานะครับนำมาให้ดูกันว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับปริมาณสำรองเป็นยังไงบ้างแล้วก็สิ่งที่รองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็คือคุณพีรพันธ์กำลังจะทำเนี่ยจะทำยังไงแบบไหนนะครับก็ต้องติดตามดูแล้วกันอันนี้ถือว่าเป็นแหล่งในประเทศทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าถ้าจะต้องมีการเพิ่มนะครับปริมาณสำรองมากขึ้นเนี่ยก็จะต้องนำเข้าต้องสร้างคลังเก็บถูกไหมคลังเก็บจะยังไงจะไปฝากไว้ในคลังเอกชนอะไรไงแบบไหนก็ไปอยู่ตรงไหนรอดูนโยบายท่านกันแล้วกันนะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ